สีมันผิดตั้งแต่แม็กแล้วล่ะเงินยิ้มก็บอกกันด้วยคนรวยก็บอกกันมาสิ่งบอกทักไปหาคันเจ้าบ่อยากวอนนะเพื่อให้เจ้าสบายใจสองกันกับผัดเจริญเศร้าชักสีชมพูเขาหมดสนใจแค่หันมาบอกฉันสีฟ้าเธอได้หรือโมเมนต์ว่าอายว่าแค่อยากสิว้าวกับเธอเธอตอบฉันน้องอยู่เด้อผู้บอกรำคาญคือบอกกันเด้อสิบอกสะไปทักเจ้าอีกหูอยู่ว่าบอกมีสิทธิ์มันผิดตั้งแต่พักแล้วล่ะงดหงิดก็บอกกันด้วยหนหวยก็บอกกันมาสิว่าทักไปหาถึงเจ้าบ่อยากว่านานเพื่อให้เจ้าสบายใจมาครับหอนมารถแห่ดันครับโอเคครับถึงเวลาแล้วนะครับช่วงนี้ทีมงานของเฮานะครับผมรถแห่ชาติพิธีออนตัวซาวเดี๋ยวจัดให้ช่วงนี้ครับผมขอบคุณทางท่านพ่อเมตตานะครับผมวันนี้จากจังหวัดศรีสะเกษยินดีต้อนรับชาวอำเภอศรีรัตนะเราเรื่องนี้เป็นกันและกันนะครับคอนเสิร์ตอยู่ไหนคอนเสิร์ตอยู่ไหนบ้างพวกบังหินสาหอมข้าวหอมกระเทียมมีสวนสมเด็จเหตุเป็นลำดวนหลานวัฒนธรรมเลือดล้ำสามัคคีนี่คือขวัญของจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยยืนกำเนิดรถแห่ชาติพิธีออนทัวร์จังหวัดศรีสะเกษระบบเครื่องเสียงมิติใหม่จากสำนักงานบ้านหนองคูมหมู่ที่3ตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร093 540
Thank you.